สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับผมกับเมนูวันหยุดครับผมผัดกะเพราไข่ดาวครับผมผัดกะเพรากุ้งไข่ดาวนะครับแซ่บๆยั่วๆอร่อยมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับทุกคนน่ากินไหมอันนี้ทำเองทั้งหมดแล้วครับสีสวยไหมครับกับข้าวไรเบอร์รี่นะครับสีดำสวยฉ่ำเลยเป็นไงบ้างครับน่าทานไหมครับทุกท่านมาทานด้วยกันนะครับนี่เลย